านข้าวอย่าลืมทานข้าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมวิตามินขาวสวัสดีครับช่วงนี้เรามักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับพายุลูกนั้นพายุลูกนี้เข้าถล่มประเทศของเราจนทำให้เกิดฝนตกหนักไปทั่วครับวันนี้วิตามินข่าวขออาสาสร้างความเข้าใจจากข่าวที่เกี่ยวข้องกับพายุครับข้างนอกฝนตกหนักมากเลยครับพี่ซุปสงสัยจะมีพายุเข้าเมืองไทยอีกแล้วครับผมก็เลยคิดว่าเจ้าพายุเนี่ยแหละครับที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองจริงๆแล้วพายุนั้นเกิดจากความร้อนที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์นะครับเมื่อน้ำทะเลรับความร้อนสะสมจากดวงอาทิตย์ครับเกิดการคลายความร้อนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศครับกลายเป็นกระแสอากาศร้อนเคลื่อนที่ครับและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีการปะทะกับลมที่พัดมากระทบก็จะกลายเป็นพายุครับถ้าอย่างนั้นเวลาที่เกิดพายุขึ้นในท้องทะเลจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงก็ต้องขึ้นอยู่กับความรวดเร็วของลมอากาศอุณหภูมิและความลึกของทะเลครับใต้ฝุ่นแห่งแปซิฟิกนี้มีไซโคลนแห่งมหาสมุทรอินเดียนู่นเป็นสหายชายฝั่งแอตแลนติสต้องวุ่นวายเมื่อขอหามยามร้ายเจอเฮอริเคนพายุเกิดในน้ำน่าตนกพายุเกิดบนบกก็ใช่เล่นต่างแดนมีทอร์นาโดโอ้กำเวรเฮ้ยเวรกรรมบ้านเราเห็นแต่ลมบ้าหมูไม่รู้ภัยพายุนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งบนบกและในทะเลนะครับนี่คือเส้นศูนย์สูตรครับทิศทางการเกิดพายุในทะเลนั้นจะมีทิศทางการเกิดอยู่เหนือและบริเวณใต้เส้นศูนย์สูตรครับแต่ถ้าหากว่าเป็นพายุที่เกิดขึ้นบนบกจะมีความรุนแรงมากกว่าและเรามักจะได้ยินชื่อพายุชนิดนี้ว่าพายุทอร์นาโดครับพี่ซุปครับเวลาที่เราเห็นพายุในขนาดใหญ่อาจจะมีปีศาจอยู่ในพายุก็ได้เพราะมันดูน่ากลัวมากเวลาที่พายุมาถึงครับความน่ากลัวของพายุแต่ละลูกแต่ละชนิดนั้นแตกต่างกันออกไปนะครับวันนี้แหละครับพี่ซุปจะพาตัดให้ดูว่าพายุข้างในนั้นเป็นอะไรครับโดยมีส่วนประกอบสำคัญ3ส่วนด้วยกันก็คือ 1. จุดกำเนิดของพายุครับจุดกำเนิดพายุนั้นเราเรียกว่าตาพายุหรือว่าอายนะครับเป็นจุดศูนย์กลางของพายุครับส่วนนี้นะครับจะมีทิศทางในการหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาครับแล้วก็ความแรงของลมและการหมุนนี้มีลักษณะคล้ายกับวงแหวนแบบนี้ครับที่เราเรียกว่ากำแพงตาพายุครับโดยจะยกตัวขึ้นในแนวดิ่งแบบนี้นะครับหรือลักษณะที่เรียกว่างวงช้างที่เราเห็นอยู่ในข่าวบ่อยๆนั่นเองนะครับและเมื่อตาพายุและกำแพงพายุก่อตัวขึ้นจะทำหน้าที่คล้ายกับเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์ครับดูดเอาเมฆฝนที่อยู่โดยรอบทั้งหมดเข้ามาอยู่ภายในพายุนั้นนะครับเราเรียกว่าแถบฝนครับโดยเรามักจะเห็นว่าก่อนที่จะมีพายุประมาณ 2-3 วันครับท้องฟ้าจะสดใสไร้เมฆก็เนื่องจากว่าความชื้นและเมฆส่วนใหญ่นั้นถูกดูดเข้ามาอยู่ในพายุทั้งหมดนั่นเองครับอ๋อเพราะแบบนี้นี่เองเวลาที่มีข่าวมาว่าพายุเข้าเราจะเจอกับฝนที่ตกหนักแล้วมีลมพัดแรงครับพายุฟ้าพาฝนบนความฝันพายุdepression มาปั่นฝนเป็นน้องเล็กไม่ก้าวร้าวแค่ซุกซนมาเพื่อดลความชุ่มชื้นแก่แผ่นดินพายุรุนแรงน้ำโซนร้อน Tropical Storm เรือสะเทือนถิ่นอุทกภัยน้ำป่าไหลน้ำตาลิ้นสูญเสียสิ้นแม้ความหวังก็พังคลืนพายุพี่ใหญ่น้ำใต้ฝุ่นพายุหมุนผู้นิยามความขมขื่นต้นไม้ใหญ่บ้านเรือนยังสุดหยัดยืนและลอกคลื่นทะเลคลั่งซัดฝั่งทลายโอ้ย
พายุเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเรารู้จักกันมาโดยตลอดนะครับการที่เราจะรับมือกับพายุให้ได้นั้นก็คือ เราต้องเข้าใจและรู้ว่าเมื่อไหร่จะเกิดพายุ และพายุที่กำลังก่อตัวนั้น รุนแรงเพียงใดครับ การติดตามข่าวพยากรณ์อากาศทุกวัน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะเตือนให้เราเตรียมตัว และรับมือกับพายุได้ดีที่สุดครับ ท่านผู้ชมสามารถติชมรายการ และชมรายการย้อนหลัง พร้อมทั้งร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆของวิตามินข่าวได้ ผ่านทาง Facebook ของเรานะครับเพื่อลุ้นรับเสื้อยืดวิตามินข่าวทุกสัปดาห์เลยครับ สวัสดีครับ